นานมาแล้วยังมีเมืองหนึ่งพระราชามีพระโอรสหนึ่งพระองค์และทรงรักพระโอรสมากเพราะต้องการให้พระโอรสขึ้นปกครองบ้านเมืองต่อจากพระองค์จึงส่งพระโอรสไปเรียนกับครูที่มีฝีมือมากมายเพื่อให้เจ้าชายได้รับการสั่งสอนศิลปะและวิทยาการทุกแขนงเจ้าชายได้ศึกษาวิชาต่างๆอยู่กับพระอาจารย์จนเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่สง่างามน่าเกรงขามจนกระทั่งพระองค์ร่ำเรียนทุกวิชาจนจบทั้งเรื่องวิชาปกครองบ้านเมืองและยังศิลปะการต่อสู้รวมถึงเวทมนต์ต่างๆอีกด้วยในขณะเดียวกันพระบิดาของพระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสใหม่มีพระมเหสีเพิ่มอีกหนึ่งพระองค์นางเป็นหญิงที่สวยงามมากไม่ว่าใครเห็นต่างก็หลงไหลในความงามของนางพระราชาไม่สนใจใยดีต่อมเหสีองค์เดิมเอาแต่อยู่กับราชินีองค์ใหม่ทุกเมื่อเชื่อวันจนกระทั่งนางได้ตั้งครรภ์พระราชาเอาอกเอาใจนางเป็นอย่างมากแม้ว่านางจะมีอาการแพ้ท้องที่ดูจะประหลาดกว่าหญิงใดในเมืองนี้นั่นคือมเหสีองค์ใหม่โปรดที่จะเสวยพังพรเป็นอย่างมากนางว่าหากได้เสวยเนื้อพังพรอาการแพ้ท้องทรมานนี้จะทุเลาลงได้นางสั่งให้ทหารไปจับพังพรมาแล้วให้แม่ครัวในวังปรุงอาหารให้นางกินทุกมื้อไหนที่มีพังพรปรุงมานางจะเสวยอาหารได้เยอะมากแต่ถ้ามื้อไหนไม่มีพังพรมาดัดแปลงเป็นอาหารนางก็จะร้องไห้คร่ำครวญไม่ยอมเสวยอาหารจานใดเลยอาการของพระนางทำให้ราชากลุ้มพระทัยมากสั่งให้ทหารออกไปตามจับพังพรมาจนทั่วราชอาณาจักรหากคนใดหาพังพรมาไม่ได้ก็จะโดนลงโทษเหล่าทหารก็เกรงกลัวจะโดนลงโทษทันจึงพากันออกตามล่าหาพังพรกันอย่างไม่คิดชีวิตเพราะต่างก็เกรงว่าหากไม่ได้พังพรมาให้พระมเหสีเสวยชีวิตของพวกเขาอาจจะดับลงแทนพังพรก็เป็นได้ฝ่ายเจ้าชายที่ร่ำเรียนจนจบจากสำนักดาบทชื่อดังก็ได้เวลากราบลาอาจารย์เพื่อกลับสู่บ้านเมืองของตนพระอาจารย์ก็อวยพรให้เจ้าชายประสบแต่โชคดีมีชัยเจ้าชายกราบลาอาจารย์แล้วก็เดินทางออกจากสำนักเขาเดินทางรอนแรมมาโดยมีม้าคู่ใจเป็นพาหนะจนกระทั่งล่วงเข้าสู่เขตบ้านเมืองของตนเจ้าชายก็พบว่ามีทหารมาดักซุ่มอยู่ในป่าเมื่อพบเจอทหารพวกนั้นก็ได้เข้าไปสอบถามพวกท่านเป็นใครกันหรือและออกมาอยู่ในป่ากันทำไมหลายคนเช่นนี้เจ้าชายตรัสถามทหารด้วยถ้อยคำสุภาพไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าชายผู้มียศสูงศักดิ์ฝ่ายทหารพอเห็นว่าชายหนุ่มที่อยู่บนหลังม้าเอ่ยถามมาด้วยถ้อยคำที่สุภาพเขาก็ตอบกลับไปอย่างสุภาพเช่นกันพวกเราเป็นทหารของเมืองนี้นะท่านพระราชาท่านทรงมีบัญชาให้พวกเราออกตามล่าหาพังพรไปถวายพังพรอย่างนั้นหรือพระราชาของพวกท่านจะเอาพังพรไปทำไมกันเจ้าชายอดสงสัยไม่ได้ไม่คิดว่าพระบิดาของตนจะต้องการพังพรมากจนถึงกับสั่งให้ทหารออกมาตามล่าพังพรไกลถึงในป่าติดเขตแดนกับป่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นนี้พระราชาต้องการพังพรเอาไปทำพระกยาหารให้กับพระมเหสีนะสิเมื่อได้ฟังคำของทหารเจ้าชายก็ยิ่งงงเพราะพระมารดาของพระองค์นั้นปกติเป็นคนที่มีจิตใจดีแม้จะไม่ถึงขั้นเสวยอาหารที่เป็นมังสวิรัติด้วยทรงเสวยเนื้อสัตว์ปกติแต่ก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะต้องสั่งให้ทหารออกมาตามล่าหาสัตว์ที่ไม่น่าเอาไปทำเป็นอาหารเช่นพังพรข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าพระมเหสีจะทรงโปรดเสวยพังพรเจ้าชายตรัสออกไปเหล่าทหารที่ได้ฟังต่างก็ถอนหายใจออกมาแล้วมีสีหน้ากลัดกลุ้มไม่ใช่พระมเหสีองค์ก่อนหรอกนี่ทรงเป็นมเหสีพระองค์ใหม่ที่พระราชาท่านเพิ่งเสกสมรสได้ไม่นานนัก
พอมเหสีองค์ใหม่ตั้งพระครรภ์ก็ทรงมีอาการอยากเสวยกระยาหารแปลกๆโดยเฉพาะพังพรนี่แหละท่านต้องให้แม่ครัวเอามาปรุงอาหารให้ท่านทุกมื้อไม่อย่างนั้นท่านจะไม่ยอมเสวยอะไรเลยจนพระราชากลุ้มพระทัยต้องให้พวกเราออกมาตามล่าพังพรกันแบบนี้เพราะล่าในป่าชานเมืองจนหมดแล้วพวกเราก็ต้องออกมาล่าไกลมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงป่าลึกเช่นนี้ได้ฟังคำของทหารเจ้าชายก็ร้อนพระทัยมากรีบขี่ม้าเข้าเมืองเพื่อจะได้ไปเข้าเฝ้าพระมารดาของตนเมื่อไปถึงพระราชวังก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากพระราชวังนี้ได้รับการตกแต่งใหม่ตามใจของพระราชินีองค์ใหม่ส่วนพระมารดาของเจ้าชายก็ไปประทับที่ตำหนักที่มีขนาดเล็กกว่าราชินีองค์เก่าดีพระทัยมากที่เจ้าชายร่ำเรียนจนจบและกลับเมืองมาแล้วจากนั้นก็เล่าเรื่องต่างๆให้เจ้าชายฟังเมื่อเจ้าชายได้ฟังแล้วก็คิดว่าพระบิดานั้นหลงไหลในราชินีองค์ใหม่มากจนยอมทำตามนางทุกอย่างจึงได้รีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบิดาทันทีเมื่อไปถึงพระราชาก็ดีพระทัยมากที่เจ้าชายกลับมาบ้านเมืองแล้วตรงข้ามกับราชินีองค์ใหม่เพราะรู้แล้วว่าความเดือดร้อนของตนคงจะมาถึงในเร็ววันนี้แต่พระนางก็แซงดีพระทัยไปด้วยก่อนจะบอกกับพระราชาว่านางอยากเสวยเนื้อพังพรอีกแล้วพระราชาก็ตามใจนางสั่งให้ทหารออกไปไล่จับพังพรมาทำอาหารอีกทหารต่างหวั่นเกรงกับคำสั่งนั้นเพราะรู้ดีว่าในเขตเมืองนี้ไม่มีพังพรเหลืออยู่อีกแล้วหากจะหาได้ก็ต้องเข้าไปในป่าลึกซึ่งทุกคนต่างก็เกรงอันตรายแต่พังพรในเขตอาณาจักรของพระองค์ไม่เหลืออยู่แล้วนะพะยะค่ะหัวหน้าทหารรายงานอย่างกลัวๆกล้าๆเพราะเกรงว่าจะโดนกริ้วไม่เหลือได้ยังไงในเมื่อข้าอยากกินพวกเจ้าก็ต้องไปหามาให้ได้ราชินีตวาดดังลั่นทำเอาเหล่าทหารพากันตัวสั่นด้วยความกลัวได้ยินหรือเปล่าราชินีของข้าอยากเสวยพังพรพวกเจ้าเป็นทหารเป็นข้ารับใช้จงไปหากันมาให้ได้ใครหาไม่ได้ข้าจะลงโทษให้หนักเหล่าทหารรีบก้มหน้ารับคำสั่งด้วยความหวาดกลัวเจ้าชายเห็นอย่างนั้นก็อดสงสารไม่ได้เลยออกปากจะไปหาพังพรเสียเองพวกทหารทำกันอย่างเต็มความสามารถแล้วลูกขออาสาไปหาพังพรมาให้ท่านพ่อเองดีกว่าเจ้าเพิ่งกลับมาอย่าออกไปไหนเลยพ่ออยากคุยกับเจ้ามากกว่าราชาแย้งความเห็นของเจ้าชายทว่าราชินีกลับมองเห็นทางกำจัดเจ้าชายเพื่อที่ว่าลูกของนางในท้องจะได้มีโอกาสครองเมืองต่อจากราชานางจึงเอ่ยว่าแต่หม่อมฉันคิดว่าหากให้เจ้าชายไปร่วมจับพังพรด้วยก็คงจะดีไม่น้อยทำไมเจ้าถึงเอ่ยอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าเจ้าชายเพิ่งสำเร็จการศึกษามาจะได้เป็นการให้ท่านได้ทดสอบความสามารถด้วยยังไงล่ะเพคะนี่คือเหตุผลของพระราชินีพระราชาได้ฟังก็เห็นด้วยจึงออกคำสั่งให้เจ้าชายนำกองทหารออกไปจับพังพรเจ้าชายนำทหารอีกหลายนายเข้าป่าเพื่อออกล่าพังพรแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครจับพังพรได้จนกระทั่งเจ้าชายได้เจอเข้ากับพังพรตัวหนึ่งมันมีขนสีทองงดงามมากดวงตาของมันที่มองมายังเจ้าชายก็คล้ายจะเข้าใจในภาษามนุษย์เวลาที่เจ้าชายตรัสกับเหล่าทหารครั้นเจ้าชายจะจับมันใส่ถุงผ้ามันก็มองพระองค์ด้วยสายตาอ้อนวอนเจ้าชายเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้จึงปล่อยมันไปในที่สุดเจ้าพังพรแสนงามหันกลับมามองเจ้าชายคล้ายจะสำนึกในบุญคุณของพระองค์จากนั้นมันก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเมื่อขบวนของเจ้าชายและเหล่าทหารกลับมาถึงในวังราชาและราชินีก็กริ้วมาก
ที่ไม่มีใครหาพังพรได้เลยสักตัว ยิ่งได้ฟังว่าเจ้าชายหาพังพรได้แต่เลือกจะปล่อยมันไปแทนที่จะนำกลับมาแล้วปรุงเป็นพระกยาหารให้ราชินีนั่นก็ยิ่งทำให้พระราชาโมโหโดยเฉพาะเวลาเห็นราชินีที่เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความทรมานเพราะไม่ได้กินเนื้อพังพรพระราชาก็ยิ่งโมโหหนักตรัสสั่งให้นำเจ้าชายไปขังคุกเพื่อรอการลงโทษโดยไม่รู้เลยว่าราชินีองค์ใหม่ดีใจแค่ไหนที่ได้ยินคำสั่งนั้นเจ้าชายถูกนำตัวไปคุมขังไว้แต่ก็มีหัวหน้าทหารนายหนึ่งที่ได้รับคำสั่งจากราชินีองค์เก่าให้มาช่วยปล่อยเจ้าชายและนำของมีค่ามาให้เจ้าชายพกติดตัวยามหลบหนีออกจากเมืองเมื่อออกจากเมืองมาแล้วเจ้าชายก็เดินทางผ่านป่าพักค้างแรมในป่าและเดินทางต่อจนกระทั่งเข้าเขตอีกเมืองหนึ่งเจ้าชายก็แวะหาซื้อเสบียงหมายจะออกเดินทางต่อในระหว่างที่เจ้าชายกำลังซื้อของอยู่นั่นเองก็มีเด็กหนุ่มน้อยคนหนึ่งเข้ามาหาเจ้าชายและขอติดตามรับใช้เจ้าชายข้าขอเดินทางไปกับท่านด้วยเถิดข้าช่วยท่านได้ทุกอย่างขอค่าจ้างเป็นเพียงอาหารเล็กน้อยเท่านั้นท่านไม่ต้องให้เงินค่าจ้างก็ได้หนุ่มน้อยอ้อนวอนและบอกว่าตนเองเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรไม่มีพ่อแม่พี่น้องที่ไหนเจ้าชายได้ฟังก็สงสารเลยให้เด็กหนุ่มออกเดินทางไปด้วยเจ้าชายและเด็กรับใช้เดินทางต่อไปจนกระทั่งไปถึงอีกเมืองซึ่งเมืองนี้ออกจะแปลกกว่าเมืองอื่นๆเพราะไม่มีความคลึกครื้นใดๆผู้คนที่เดินอยู่ในตลาดก็เหมือนจะเร่งรีบกันไปเสียหมดพอเริ่มบ่ายคล้อยตลาดก็ปิดบ้านเรือนแต่ละหลังก็ปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนาเจ้าชายกับเด็กรับใช้อาศัยไปพักค้างแรมที่ศาลาร้างริมตลาดในใจนั้นเต็มไปด้วยความสงสัยว่าเหตุใดเมืองทั้งเมืองถึงเงียบเชียบเช่นนี้แต่ค่ำคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช้าวันต่อมาทหารได้มาติดป้ายประกาศที่ในตลาดเพื่อตามหาผู้กล้าจะให้ออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหญิงเจ้าชายสงสัยว่าเจ้าหญิงจะเสด็จไปไหนจึงไปถามพ่อค้าในตลาดก็ได้ความว่าทุกๆเดือนจะต้องมีการนำตัวหญิงสาวไปสังเวยให้กับปีศาจตนหนึ่งในถ้ำกลางป่าลึกตอนแรกพระราชาก็ไม่สนใจเพราะสั่งให้ทหารมาจับลูกหลานชาวบ้านไปชาวบ้านร้านตลาดถึงได้รีบปิดบ้านกันแต่หัววันแล้วก็พากันปิดบังซ่อนเร้นลูกสาวหรือหลานสาวของตัวเองจนกระทั่งไม่มีหญิงสาวคนไหนเหลือแล้วพระราชาเลยต้องเอาลูกสาวตนเองไปสังเวยแบบนี้นี่ถ้าไม่เป็นเพราะต้องเอาตัวเจ้าหญิงไปให้ปีศาจกินพระราชาคงไม่ยอมออกมาให้ทหารป่าประกาศหาคนเดินทางไปกับเจ้าหญิงหรอกชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยออกมาด้วยความคับแค้นใจนี่คงหวังจะให้ไปปราบเจ้าปีศาจด้วยละมั้งชาวบ้านอีกคนเอ่ยขึ้นเจ้าชายได้ฟังแล้วยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไรเด็กรับใช้ก็บอกให้เจ้าชายรีบไปขันอาสารับงานนี้เพราะเชื่อว่าเจ้าชายจะปราบปีศาจได้เจ้าชายคิดแล้วก็เห็นด้วยเพราะอย่างน้อยๆนอกจากจะได้ช่วยเจ้าหญิงแล้วยังทำให้ชาวบ้านไม่ต้องเดือดร้อนส่งลูกสาวของตนไปสังเวยปีศาจอีกเจ้าชายตัดสินใจเดินทางเข้าพระราชวังและแจ้งความประสงค์กับทหารว่าจะขออาสาเดินทางไปกับเจ้าหญิงแต่เขาไม่ได้บอกความจริงว่าตนเองเป็นเจ้าชายราชาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกยินดีปรีดาเป็นอันมากเพราะคิดว่าเจ้าหญิงจะรอดชีวิตและไม่ต้องเป็นอาหารสังเวยเจ้าปีศาจแล้วเมื่อถึงวันเดินทางราชาก็สั่งให้มีขบวนไปส่งเจ้าหญิงกับชายหนุ่มแปลกหน้าที่มาขันอาสาไปกับเจ้าหญิงขบวนมาส่งถึงที่ชายป่าแล้วก็กลับไปส่วนเด็กรับใช้ของเจ้าชายก็บอกว่าตนเองจะลอบตามไปทีหลัง
เจ้าชายนำเจ้าหญิงออกเดินทางต่อระหว่างนั้นก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันจนชอบในอัธยาศัยของกันและกันทั้งสองเดินทางมาจนถึงกลางป่าลึกและมีถ้ำใหญ่อยู่หน้าภูเขาหน้าปากถ้ำนั้นวังเวงน่ากลัวมากเจ้าชายจะอาสาเดินนำหน้าเสียเองแต่เจ้าหญิงบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเจ้าปีศาจจะรู้ตัวนางจึงขอเดินนำหน้าด้วยตัวเองเจ้าหญิงเดินทางเข้าไปในถ้ำที่มืดสลัวนั้นด้วยความกล้าหาญโดยมีเจ้าชายลอบตามหลังมาเมื่อเดินทางมาถึงกลางโถงถ้ำใหญ่ที่มีแสงสว่างเจิดจ้ากลางโถงถ้ำนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่และบนแท่นนั้นมีงูยักษ์นอนขดตัวชูคอแลบลิ้นอยู่อย่างน่ากลัวเพียงแค่เห็นเจ้างูยักษ์เจ้าหญิงก็นิ่งอึ้งตกตะลึงไปจนทำอะไรไม่ถูกนางยืนตัวแข็งอยู่อย่างนั้นในขณะที่เจ้างูยักษ์เลื้อยลงมาจากแท่นแล้วตรงมาหานางอย่างเชื่องช้าเจ้าชายร้องตะโกนบอกให้เจ้าหญิงวิ่งหนีแต่นางไม่ได้ยินงูยักษ์เลื้อยเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเจ้าชายจึงรีบวิ่งเข้าไปและเตรียมจะชักดาบออกมาฟันทว่าในจังหวะนั้นเองก็ปรากฏแสงสว่างสีทองเรื่อเรืองพุ่งเข้ามาขวางหน้าเจ้าชายและงูร้ายเอาไว้มันคือพังพรตัวใหญ่ยักษ์มันกระโดดเข้าใส่งูใหญ่และต่อสู้กันอย่างดุเดือดเจ้าชายรีบไปพาตัวเจ้าหญิงมาหลบอยู่หลังก้อนหินคอยแอบมองการต่อสู้นั้นจนกระทั่งพังพรยักษ์สีทองฆ่างูร้ายจนได้เจ้าชายรีบออกมาเอ่ยขอบใจพังพรที่เข้ามาช่วยเขาและเจ้าหญิงพังพรยักษ์ก็ค่อยๆกลายร่างกลับกลายมาเป็นเด็กหนุ่มรับใช้เจ้าชายนั่นเองเป็นเจ้าเองหรือเจ้าชายแปลกพระทัยมากที่เด็กรับใช้ของพระองค์ก็คือพังพรสีทองตัวใหญ่ยักษ์ใช่ข้าเองเจ้าชายและข้าก็คือพังพรตัวที่พระองค์ปล่อยข้าเป็นอิสระเมื่อก่อนหน้านี้เองเด็กหนุ่มเล่าความออกไปและเจ้าชายก็จำได้แล้วว่าตนเคยช่วยพังพรเอาไว้1 ตัวตอนนี้พระองค์ได้โปรดนำเจ้าหญิงกลับคืนสู่วังและออกเดินทางกลับเมืองของพระองค์เถิดกระหม่อมจะไปช่วยพระองค์ปราบราชินีผู้ชั่วร้ายคนนั้นหนุ่มน้อยเอ่ยบอกกับเจ้าชายจึงพาตัวเจ้าหญิงกลับวังแต่ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับบ้านเมืองของตนเองเพื่อไปปราบราชินีใจร้ายพระราชาเมืองนี้ก็ได้ยกเจ้าหญิงให้เป็นเจ้าสาวของเจ้าชายเมื่อทำพิธีอภิเษกสมรสเสร็จเจ้าชายก็รีบออกเดินทางไปกับหนุ่มน้อยพังพรวิเศษเจ้าชายกลับมาถึงบ้านเมืองของตนก็พบว่าชาวบ้านกำลังเดือดร้อนอย่างหนักทุกคนต่างต้องออกไปช่วยกันตามหาพังพรมาให้ราชินีเสวยเจ้าชายรีบเดินทางเข้าพระราชวังและปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพระบิดาของพระองค์และราชินีองค์ใหม่โดยมีเด็กหนุ่มติดตามมาด้วยเมื่ออยู่กลางท้องพระโรงหนุ่มน้อยก็กลายร่างกลับมาเป็นพังพรตัวใหญ่แล้วกระโจนเข้าใส่บัลลังก์ที่ราชินีประทับอยู่ราชินีกลายร่างกลับมาเป็นงูตัวใหญ่เข้าต่อสู้ฟาดฟันกับพังพรพระราชาเห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัวมากเจ้าชายรีบมาพาตัวพระบิดาไปหลบให้พ้นจากการต่อสู้นั้นและได้อธิบายให้ราชาฟังว่าแท้จริงแล้วราชินีองค์ใหม่คืองูร้ายแปลงกายมานั่นเองที่นางชอบเสวยพังพรก็เพราะพังพรนั้นคือศัตรูของงูนางจึงคิดกำจัดให้หมดราชาเสียพระทัยมากที่หลงเชื่อความสวยงามและคำพูดหวานหูของนางงูร้ายแปลงกายเมื่อพังพรยักษ์จัดการปราบราชินีงูได้สำเร็จพระราชาก็สั่งให้นำร่างงูนี้ไปเผาทำลายทิ้งเสียและได้กลับไปคืนดีกับราชินีองค์เดิมผู้ซึ่งเป็นพระมารดาของเจ้าชายนั่นเองเมื่อหมดเหตุการณ์เลวร้ายพังพรวิเศษก็แปลงร่างเป็นหนุ่มน้อย
แล้วกราบลาพระราชา ราชินีและเจ้าชายกลับไปอยู่อาศัยในป่าเหมือนเดิมส่วนเจ้าชายก็ออกเดินทางไปรับเจ้าหญิงมาอยู่ด้วยกันที่เมืองของพระองค์